เขตบริการของโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหารคือการรองรับนักเรียนในพื้นที่ 8 จังหวัดที่มีพื้นฐานความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เป็นหลักเพื่อใช้สอบเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนประจำแห่งนี้จากมาตรฐานนักเรียนและการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพทำให้จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหารกลายเป็นโรงเรียนที่มีต้นทุนสูงในทุกด้านสามารถเปิดหลักสูตรใหม่วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ระบบ2ภาษาที่ต้องเรียนสาระวิชาหลักด้วยภาษาอังกฤษเป็นครั้งแรกในปีการศึกษา 2553 Today we're going to change this a little bit. This point is going to be on the line or at the end of the reading. ความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครองที่มุ่งหวังจะให้ลูกหลานเข้าศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนแห่งนี้ให้ได้บวกกับความสามารถในการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนและสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนจนถึงครูต่างชาติที่ผ่านการคัดเลือกให้สอนตรงตามสารวิชาทำให้จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหารเปิดรับนักเรียนหลักสูตรวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ระบบ2ภาษารุ่นแรกในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1จำนวนถึง2ห้องรวม52คนและมัธยมศึกษาปีที่4อีก1ห้อง26คนซึ่งถือว่ามากที่สุดในจำนวนโรงเรียน14แห่งในโครงการพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการศึกษาแห่งภูมิภาคหรือ Thailand Education Hub The bordering states of Thailand include Cambodia, Laos, Malaysia, and Myanmar. ศูนย์อัจฉริยภาพที่เกิดขึ้นพร้อมกับหลักสูตรใหม่กลายเป็นโรคแห่งการเรียนรู้ที่ช่วยให้นักเรียนเข้าถึงข้อมูลวิชาการจากทั่วโลกสืบค้นเรื่องราวที่สนใจใช้เทคโนโลยีอย่างเข้าใจและมีสื่อหลากหลายช่วยพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงตามความต้องการของผู้เรียนEnglish language it has better than Chinese and Japanese because it is our one language of the world. Well, and even though it is just only English language, we can study with science and mathematics, chemistry, and the others in the school. Well, and for my thinking, it's really it's like it's right. My parents want me to study in English. I think it's very difficult and difficulter than regular program because we use English in every subject and I have to try very much to do the best. I want to be a dentist. I want to try to study some more English. I need to practice English more to become a great soldier.Because soldier doesn't need only power but need English too. I think it's easy if you try hard and you need to read book every day and not to just study. You need to relax and to learn many things, not just in the class, outside of class too. If I don't know some questions, I ask my teacher. I like English subject and I want to try new things. I like every subject. I want to be a pharmacist in another country, like USA. I can get a lot more money from here. First, I'm not so comfortable, but now I can study. Now I feel normal with class, like we study normal in Thai. I think everything is okay now. I can improve that a lot here. โรงเรียนเรานั้นเป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินะครับตั้งขึ้นเพื่อที่จะจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีศักยภาพทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับเป็นโรงเรียนจุฬาภรณ์ที่บริการนักเรียนอยู่8จังหวัดนะครับ8จังหวัดคือมุกดาหารนครพนมครับกาฬสินธุ์อำนาจเจริญอุบลราชธานียโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามนะครับอันก็จะมีนักเรียนที่มีศักยภาพทางด้านวิทย์คณิตใน8จังหวัดนี้จะมาสอบแข่งขันกันเข้าเรียนในโรงเรียนนี้ที่เราเด่นและก็เป็นที่ยอมรับก็คือเรื่องคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ผลสำลิดทางการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของเราสูงนะครับ
เราเคยเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสานในซ้ำไปนะครับถ้าเราเน้นวิทย์คณิตอย่างเดียวนะครับการที่เด็กจะออกไปเป็นพลเมืองโลกต่อไปนะยิ่งตอนนี้เราจะเป็นประชาคมอาเซียนใช่ไหมมันก็ต้องรู้ภาษาอย่างน้อยที่สุดก็ต้อง2 ภาษาขึ้นไปใช่ไหมแต่ว่าตามที่ผมทราบเนี่ยประชาคมอาเซียนเรานี่ภาษาที่เป็นใช้ภาษาสื่อภาษากลางนี่คือภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าการที่จะทำเป็น Education Hub มันต้องเน้นภาษานะครับถ้าเด็กเก่งวิทย์คณิตแล้วเนี่ยเก่งภาษาด้วยนี่เขาก็จะต้องเตรียมตัวเป็นประชาคมโลกให้ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่ายุคปัจจุบันนี้เด็กๆจะต้องมีความรู้กว้างขวางในเรื่องของด้านการใช้ภาษาอังกฤษซึ่งภาษาอังกฤษนี้เป็นภาษาที่ใช้ในสมาคมอาเซียนแล้วนอกจากนั้นเด็กในยุคอนาคตก็จะต้องใช้ภาษานี้เพื่อการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกับประชาคมโลกผู้ปกครองจะต้องให้กำลังใจคอยกระตุ้นสนับสนุนให้เขาเป็นผู้ที่มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนและก็ให้มีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ For me, I teach maths and chemistry, and teaching maths is in general more easy because the students do not have to understand so much English. If they understand the symbols and the abstract language of maths, even students who are not good in English can do very well in maths. Other subjects like chemistry is more depending on the language. And like history or social science, you cannot use pictures or presentations, and it's more based on language. So if you're poor in English, it's limiting you with the subjects. So I think maths is normally easier to teach. I would say that two different situations. The M1s are all very good, and for them the situation seems to be easier. It's a different state of their development. It's because M46 is more into puberty. Already they look for boys and girls, they look around, and they have to develop their personality. And it's a difficult time, puberty. And maybe for the M1s this seems to be easier, and the M1s are maybe still more open. With M4 I think it's more difficult because they did not have Farang teachers before, and though their listening skills to English is, some are very good but some students are not so good. The M1s are better. I think for M4 the situation is more difficult. They were learning 3 years in Matayom and they know many things in Thai. And now we change the language. And again, it's what already Mark told you. They change from 5 hours English to 30 hours in English. I think they'll be quite good. We've got some students that I've got some M1 students, for example, which are maybe about 13 years old, I suppose. Some of them, their English is much better than some of the university students that I've taught in China. First, they're always a little bit shy because some of them have never had a foreign teacher before. Some have had Filipino teachers, right? And some have had no foreign teachers ever. So those students, they were quite shy at first. They're very afraid to speak. They're afraid of making a mistake or whatever. But I've told them, don't worry if you make a mistake. The most important thing is to try. A lot of them now, they will just come up and start talking to me. How many periods per day? On average, about 4. English, I teach speaking, listening, and then some advanced English as well. Plastic จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหารเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ผลิตนักเรียนให้มีความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์
ยิ่งกว่านั้นยังมีเป้าหมายพัฒนาผู้เรียนให้เป็นต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรมให้ความเคารพต่อผู้อาวุโสและระบบรุ่นพี่รุ่นน้องที่เหนียวแน่นควบคู่กับการก้าวสู่ความเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์แห่งภูมิภาคและการขับเคลื่อนโรงเรียนสู่มาตรฐานสากลตลอดจนจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพการเป็นพลโลกภายใต้บรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ในพื้นที่กว้างใหญ่ถึง92 ไร่